มิ้นสาวิตรีมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิ้นสาวิตรีชาแนลวันนี้มิ้นพาทุกคนมาเข้าป่าเดินเขานะคะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกคลองแก้วจังหวัดตราดค่ะน้ำตกคลองแก้วอยู่ติดชายแดนกัมพูชาเลยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพาน้องน้ำมนต์นะคะมาเล่นน้ำคลายร้อนกันค่ะจะบอกว่าน้ำตกคลองแก้วเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะวันนี้ที่เรามาเป็นวันสงกรานต์นะคะผู้คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะคะน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าไม่ใช่ช่วงหน้าน้ำนะคะตอนนี้น้ำก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่ปลาเยอะมากเลยค่ะเดินไปตามทางขึ้นเขานะคะทางขึ้นชันมากแม่แทบเดินไม่ไหวนะคะทุกคนแล้วก็เดินไปชมนกชมไม้ชมวิวไปด้วยนะคะสองพ่อลูกมันก็เดินนำหน้าไปนะคะไม่รอเราเลยเราจะขึ้นไปเล่นน้ำตกที่ชั้น2นะคะเพราะว่าเป็นชั้นประจำที่เราไปเล่นค่ะเป็นชั้นที่มีน้ำลึกที่สุดนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกชั้น2นะคะทุกคนมาถึงน้ำตกชั้น2แล้วนะคะพอมาถึงพ่อกับลูกคว้าห่วงยางคนละอันกระโดดลงน้ำเลยจ้าสงสัยอากาศจะร้อนมากพอเดินขึ้นเขามันเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนน้องน้ำมนต์ก็ลงไปเล่นน้ำนะคะช่วงนี้ไม่ใช่หน้าน้ำก็แบบว่าจะขุ่นๆนิดนึงนะคะแต่ปลาก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยน้องน้ำมนต์กลัวปลามากแต่ใจก็อยากเล่นน้ำนะคะไปดูสองพ่อลูกเขาเล่นน้ำกันค่ะแม่ไปทะเลก็ไม่ได้ลงน้ำมาน้ำตกก็ไม่ได้ลงน้ำกับเขาเลยค่ะเพราะต้องเป็นตากล้องคอยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เขาค่ะน้องน้ำมนต์บอกว่าน้ำตกที่นี่เย็นสบายมากเลยนะคะเหมาะกับช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์มากๆเลยใครอยากคลายร้อนมาเที่ยวกันที่น้ำตกคลองแก้วจังหวัดตราดได้เลยนะคะเต็มไปด้วยต้นไม้อากาศบริสุทธิ์มากค่ะหนีจากเมืองกรุงมาเจออากาศแบบนี้ค่อยสดชื่นหน่อยนะคะทุกคนใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้นะคะน้ำตกคลองแก้วจังหวัดตราดค่ะวันนี้มิ้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมิ้นสาวิตรีด้วยนะคะ